Hello guys and welcome back dito lang yan sa aking YouTube channel. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to hit the like button, subscribe button at higit sa lahat sa notification bell for you to be notified sa mga susunod na mga happenings. Welcome! Ito po ang NS Reaction. It's now the 6th episode guys, kaya nga ho ito na nga ho ang pagpapatuloy ng My School President reaction dito lang yan sa aking YouTube channel. And syempre guys, maalala nga ho natin noong episode 5 na may mga nagpakita na palang mga pahiwatig na mga couples. Like for example, si Tiwa at si Por doon sa isang tutor Yeah. And also dun sa Rap of War battle kung saan nga nandun si Sound at saka si Win. Plus medyo umamin na parang low key, ewan ko kung low key or middle key or high key, 'di ba? O kung mataas na, yung super taas na key, yung ganung klase ng ginawang pag-amin ni Tin kay Gun hinggil nga dito sa, alam mo yon, hinggil nga doon sa ginawang hamon ng pag-amin, no? And also guys, maalala din natin also noong sa part 4 na medyo nakaramdam tayo ng konting kurot sa puso doon sa moment nung kumanta halos lahat ng cast, which is yung Road to Hot Wave, and yet nakapag-apply na nga sila formally doon sa Hot Wave ng kanilang application. Yeah, for their para sa contest na yan. And also abangan natin at tutukan na natin kaagad-agad, mapapahaba pa tayo ng intro ito na nga ho mga friend, mga besh, at sisimulan na natin kaagad-agad ang ating part 1 ng episode 6 in 3, 2 and 1. Let's play. พฤติกรรมสถานที่หน่วยงานวิชาชีพและเหตุการณ์ Ito muna, preview muna tayo. เรื่องนี้เป็นเรื่องสมมุติที่สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นโดยมิได้มีเจตนาชี้นำหรือส่งเสริมการกระทำใดๆที่เกิดขึ้นในเรื่องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม Preview muna to. ให้เวลาพวกมึงถึงสิ้นเดือนกลับไปเคลียร์ตัวเองแล้วค่อยมาบอกกูว่าพวกมึงจะเอาไงต่อกับฮอตเวฟพอดีคนงานที่ร้านกูเขาลาคลอดม้ากูก็เลยต้องทำงานคนเดียวการแม่งหน่อยเรื่องแม่จะไม่ไปฮอตเวฟเนี่ยฮอตเวฟเป็นความฝันมาเลยนะเว้ยมึงแค่ต้องหาวิธีแชร์อัพมันแต่มันก็กลับมามั่นใจเองที่มึงชอบมายุ่งกับชมรมกูเพราะว่ามึงมีคนที่มึงชอบรู้งี้แล้วมึงโอเคปะOh my gosh, same location. รู้งี้แล้วมึงโอเคปะAno kaya magiging sagot nito?ของแบบนี้มันบังคับกันไม่ได้ถูกป่ะ Totoo naman. แต่ว่ามึง ชอบใครในชมรมกู Ay. มึงไม่รู้เหรอ Uh-oh. ก็กูจะรู้ได้ไงมึงไม่เคยบอกกูนี่ You've never... Oo nga naman. Sino nga kasi? พ่อสื่อให้ไง มึงอยากช่วยกู Oh my goodness. คนที่กูชอบก็คือ Sabihin mo na. Sabihin mo na. Ay, ano ba yan? Pabitin Wag mo na muna sagutin. Ang Diyos ko, sinagot naman.ครับแม่ครับเดี๋ยวกำลังไปแล้วครับ Feeling ko nalulungkot to.
Okay. Kaninong bahay ito? Okay. Kay Tin. Ay, hindi makatulog. Life begins at the end of your... Ang ganda nung statement shirt niya, ha? Oo, nga eh. Aamin na kaya siya? เรื่องที่กูชอบคนในชมรมมึงอะจริงๆแล้วอะกูชอบมึงมาตลอดเลยนะเว้ย มึงก็รู้อะว่ากฎชมรมกูเป็นยังไงอะมึงเลิกยุ่งกับกูอะ Oh แค่นี้ no. นะ เฮ้ยกัน Oh no. Ay. So hindi pa pala yun? Ay, Chinchilla baby. Ay! No, so lumabas pinag-overthink lang talaga tayo. Sabi sa inyo guys, mabilis ako mauto sa mga ganitong bagay. Sorry, tuloy tayo. กูว่าไง คุยได้ปะวะ Ayan, sige กู na. ได้ Go! กูจะถามว่า About รายงานสังคมที่เขาให้จับกลุ่มอะ ay, มึงชอบใครในชมรมกูวะ yun! At saka, go! มึงได้ยินแล้วนี่ คือมึงฟังกูนะ กูอะ Nagulat ako sa motor. ชอบ โอ้ยพอมึงไม่ต้องละเสียงมึงดูลำบากใจไงไม่รู้อ่ะ กูไม่บังคับมันก็ได้ ไว้กูพร้อมเมื่อไหร่อ่ะ มึงพร้อมเมื่อไหร่อ่ะมึงค่อยบอกกูก็ได้ Oh my God! Nadudulas ka! Diyos ko! Wag nang Dapat kasi guys, may background music na wag nang paligoy, ligoy, paligoy lang pwede bang? Diba? My goodness, tuloy tayo. Natotorpe lang to sa una, pero kaya niya sabihin within this episode. Yan ang tingnan natin. Tuloy tayo. Kinikilig yarn. Iba talaga nagagawa ng pag-ibig pag hindi mo pa sinasabi, lalong kumukulo yung kilig sa loob. Diba? Ewan ko sa inyo. Pero sabi nga 'di ba, since you've seem so uncomfortable, so ihanda mo pa daw yung sarili mo, Tin. Nebe, kasi naman. Diyos ko, anak ng pataranta. Oo, tuloy tayo. Ito na.ไอ้กันสรุปมึงได้คำตอบยังวะ กูว่ากูยังไม่พร้อมจะฟังว่ะ มึงพูดถึงอะไรของมึงเนี่ย Op. กูหมายถึงเพลงที่จะเอาไปฟัง อ๋อ ยังไงนะพูดดีว่ะ เขาให้เอาเพลงเก่าอ่ะมาทำเป็นเพลงใหม่ เพื่อวัดสกิลกับความคิดของเรา งั้นกูขอเสนอเพลงโปรดกูเพื่อนเล่นไม่เล่นเพื่อน
ของทิลลี่เบิร์ดไงดีปะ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  Ano daw title? Wait lang. Just being friendly. Okay. เพื่อน Tuloy. ทิลลี่เบิร์ดไงดีปะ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 แต่กูว่าเราควรหาเพลงที่ได้โชว์สกิลนะเว้ยอย่างพวกเพลงของวงซิลลี่ฟูลบิ๊กแอดอะไรพวกเนี้ย ดูมึงเลือกแต่ละเพลงกะเกิดคนเดียวเลยมั้งมึงอ่ะ แล้วไงอ่ะกูเป็นแบบของวงอ่ะ มึงอะได้แบบ กูอ่ะ Yun. กูขอบวกได้แบ Oh บ my goodness. Ano ba? Kaaway na naman tong mga เฮ้ย to. ความยุติธรรมนะกูจะให้พวกมึงเขียนเพลงมาเพลงหนึ่งแล้วมาจับฉลากกัน จบนะ แล้วพวกมึงอย่ามาโวยวายทีหลังนะใช่เปล่าเร็วใส่มาเร็ว May palabunutan. และเพลงที่วง What a เรา powerful na bunutan. ได้แก่เพื่อนเล่นไม่เล่นเพื่อน เฮ้ยเพลงกูว้าวพี่ปอมึงเข้าใจเพลงนี้โชว์สกิลไหมเอ้าก็สกิลทำเอ็มวีไงมึงเคยดูปะเนี่ย แต่เราจะเอาไป cover เว้ยไม่ได้จับไมค์ จับไมค์เลย Oh no. มึงเป็นคนพูดเองนะก็อย่ามาโวยวายทีหลังอ่ะนี่จะคืนค่าหมอนี่จะคืนค่าหมอ Nakalimutan niya yan. Hayaan mo na. Okay na. Mag-drone na kayo. Mag-drone na kayo. งั้นเพลงที่เราจะเอาไปออดิชั่นเพื่อนเล่นไม่เล่นเพื่อน Yan ang nagagawa ng kakadasal eh. Oo. Napalakas yung kapit kaya yun yung napili. เฮ้ยอะไรวะเนี่ยไม่อินจริงๆว่ะเนื้อเพลงมันตะมูตะมิเกินปุยมุ้ยอ่ะ จะใครอ่ะเสือให้จับฉลากอ่ะมึงฟังวนไปเลยกูไปเนื้อเพลงก่อน Ang kasi. รับไปดิ Hindi ka kasi sumusunod eh. Ayan kasi. Hindi mo kasi pinakinggan yung bandmates mo eh. เพื่อนก็คือเพื่อนเหรอวะมันก็อาจจะมีกูอ่ะคนที่แกล้งทำตัวเป็นเพื่อน แต่จริงๆแล้วแอบชอบเขาอยู่ Hindi kaya si ano yun? Hindi kaya si ano yun, Mare? Charing. Mare! Sana. Parang maganda yung kantang to. Oh, kasi nangingiti na si Gan eh. Na-imagine niya si Tina. Oh no! Ano? Ano? ไม่ใช่แล้ว ทำไรอ่ะ Hop! Nagulat siya. เปล่าไม่ทำอะไรกูไม่ได้สงสัยอะไรเลยนะเว้ยฟังเพลงอยู่จริงๆไม่ได้มีคำถามที่อยากถามเลย มึงหลบตากูทำไม ใครหลบกูไม่ได้หลบหน้ามึง ไม่หลบอะต้องอย่างนี้ Lalaki yung mata ko. Ang ganda nung song fit yan sa kanilang love story. อะไรทำอะไรผิดมา ไม่ได้ทำผิดอะไรแค่ตีความเพลงที่ใช้รอบออดิชั่นอยู่อะ ได้เพลงแล้วเหรอ เพลงไหน เพื่อนเล่นไม่เล่นเพื่อนของทิลลี่เบิร์ด เชี่ยเพลงโปรดกูเลย Oh, sabi na eh. แม่งอินชิบหาย นั่นไงชัดเลย ชัดอะไรวะ ไม่มีอะไรหรอก Ooh. ตอนแรกอะเขาจะให้แค่ cover เพลงแต่ไอ้ซาวดิมันบอกว่าถ้าทำเป็น MV เลยอะจะน่าสนใจกว่า ก็เลยเนี่ย
มันเดือดร้อนกูเนี่ยไม่รู้จะทำ MV ออกมายังไงอ่ะ Dapat may storyboard kayo. Ay! นี่มึงโผล่มาไงเนี่ยมึงไม่ต้องสนใจคนขี้เสือกอย่างกูมึงไม่รู้อะไรซะแล้วกูกับไอ้ตินอ่ะทำคลิปโปรโมทให้สภาบ่อย คลิปอะไรวะมึงทำคนเดียวไม่ใช่เหรอ ๆแหมมึงก็ถ่อมตัวนะเพื่อน Ayun. ไม่ต้องเสือกเรื่องของชมรมกู ไม่เกี่ยวกับพวกมึง ไปกันเตรียมของถ่าย เร็วดิ May rivalry pero hindi naman alam ni Sound na may, เราเป็นจริงด้วยตรงนั้นแหละไม่เป็นคู่แข่งกับมึงตั้งแต่เด็กอ่ะ ดิ กูพูดแบบไม่เหลี่ยมเลยนะ Mm. ว่าในซาวอ่ะมันจ้องจะแย่งกันจากมึง Op! กูรู้สึกได้เชี่ยพูดแล้วขนลุกขนกู การตรงนั้นอ่ะขึงให้ตึงเลยนะ เดี๋ยวค่อยไปคีย์แบ็กกราวด์ในคอม แล้วนี่วินไปไหนอ่ะ นี่แม่งเลทแล้วนะเว้ย เฮ้ย sorry กูตื่นสาย แล้วนี่มึงใส่ชุดพละมาทำไมเนี่ย กูจำมันผิดทำไมมึงจะบูลลี่กูเหรอ ใส่ชุดไหนมันก็เรียนได้เหมือนกันอ่ะ ไอเรียนเนี่ยมันเรียนได้ แต่มันถ่าย MV ไม่ได้ไง สีเสื้อมึงอะมึงคืนกับแบ็กกราวด์ Oo nga naman. โง่หรือมึงโง่เนี่ย โอ้โห เรื่องมึงเยอะขนาดเนี้ย กูถอดเสื้อถ่ายก็ได้ พอใจมึงยัง ถ้ามึงจะแก้ปัญหาโง่ๆอย่างเงี้ยไปแก้ที่สันดานมึงดีกว่า เอาไอ้สัตว์ปากแจ๋วขนาดเนี้ย Ay, mag-aaway na naman tong dalawang to. Diyos ko! Wala na matinutong ano na to. กูบอกพวกมึงแล้วให้กูช่วยตั้งแต่แรกก็จบของเงี้ยมันต้องใช้มืออาชีพทำเว้ย มึงไม่ต้องโม้เยอะ มีไอเดียอะไรก็รีบพูดมา ถ้าไม่ดีกูจะได้กลับ โอเค คือ MV เพลงเนี้ยเขาทำไว้ดีมากทะลุ100 ล้านวิวกูเลยว่าจะเกาะกระแสเขาดัง โดยการทำ MV ล้อเลียนเพลงเพื่อนเล่นไม่เล่นเพื่อนของจริง Magandang idea yun. นะกูงง คือมันก็จะเหมือน MV Original นี่แหละ แค่เปลี่ยนจากคู่ชายหญิงกลายเป็นคู่วายแทน ทำไมต้องเป็นวายอ่ะ ก็ MV เนี้ยไม่มี3คู่ แล้วพวกมึงอ่ะก็มี3คู่เหมือนกัน แล้วพวกมึงก็สนิทกันอยู่แล้วด้วย คู่แรกเลยนะ คู่รักคอนโด ไอ้กันไกติน เฮ้ย ได้ไงวะ คนในชมรมกูมีตั้งเยอะแยะไอ้ตินได้ไง ก็หน้าตายตีมันเหมือนต้นฉบับนี่จะถามอะไรเยอะแยะเนี่ย พอคู่ต่อไปนะคู่ที่2คู่รักนักแบดไอ้ซาไวโย เฮ้ยว่าเอาหรอก กูแค่คิดกูก็จะเป็นลมแล้ว Op! Nahimatay agad. Maglalaro na nga lang ay ayaw niya maglaro. เล่นแทนมันหน่อย มึงคิดดีแล้วเหรอ แค่ใส่เสื้อให้ถูกสีแม่งทำไม่ได้เลย เดี๋ยวกูเล่นแทนนายโยเอง ว่าแต่ใน MV อ่ะ มีไม้แบตฟาดกันปะกูอยากไปเท้าอ่ะไอ้เหี้ย Ay, nako. Pinag-away na naman habang isa himatay. Oh. ไม่กูเห็นพวกมึงตีกันแล้วกูจิ้นวะ Shippy. กูถามเลยนะ Shipperis ka, girl. กูรักขายก๋วยเตี๋ยวเหลืออยู่2 คนแล้วไอ้พัดไก่ปอมีใครสงสัยอะไรไหมกู พวกกู2 คนต้องแบบไปฝึกลวกก๋วยเตี๋ยวแบบทำก๋วยเตี๋ยวให้ช่ำๆเลยไหมเหมือนแบบดาราหนังอ่ะดีป่ะ มึงจะเปิดร้านไงครับไม่ต้อง เอาแค่ว่าพวกมึงสนิทกันตอนนี้ก็พอ เวลาถ่าย MV อ่ะ เคมีเคใจมันจะได้ออก เคมีเคใจ แค่นี้นะ โอเค In a BL concept style, okay. Na-imagine ko na kaagad. Kasi kanina pa tumatakbo yung utak ko eh. Kanina pa tumatakbo sa utak ko. Hindi naman yung utak ko yung tumatakbo. Ang pangit pakinggan. 'Di ba? Na I just imagined maganda siguro yung kalalabasan nito. So tingnan natin. Pag nagsimula ng shooting nila. 36 คำถามที่ทำให้เราสนิทกัน เพื่ออะไรวะ
36 questions? Parang para-paraan mo na naman to,เรา friend. มาลองเล่นดูอะเราสองคนจะได้สนิทกันมากขึ้นไง ตอนไปถ่าย MV อะไรอย่างเงี้ย จะได้ดูซีกันจริง Pero di ba ang close nyo na? Bakit pa ๆ kailangan ใช่ yan? แค่เนี้ย มันจะมีอะไรคืบหน้าวะ ขนาดกูไปนอนค้างกับมันมายังไม่มีอะไรคืบหน้าเลย ถ่าย MV มันแค่จุดเริ่มต้นเว้ย ของจริงอะอยู่นี่ อะไรวะ 36 คำถามที่ทำให้คนรักกัน เวอร์แล้ว แค่คำถามตอบกันไปตอบกันมา มันจะทำให้คนรักกันได้ไงวะ มึงไม่รู้อะไรซะแล้ว นี่เป็นคำถามของนักจิตวิทยาเลยนะเว้ย คิดค้นมาเพื่อให้คนรู้จักกันลึกซึ้ง แต่คำถามนี่แหละ ที่ทำให้พี่กูมีแฟนไม่ขาดสาย จริงเหรอ Mhm. ของดีแบบนี้ทำไมไม่เอามาให้กูเร็วกว่านี้ หาเรื่องผิดกันเนี่ย เนี่ยก็ดิ มาดูคำถามแรกดีกว่า มา ถ้าคุณสามารถชวนใครไปดินเนอร์ด้วยก็ได้ คุณจะเลือกใคร ก็ต้องเป็นพี่ๆวงพาราดอกเลยวะ แค่คิดกูก็มันแหละ Okay. ใครวะ กู Dinner yan, ha? เป็น พ่อกูไง พ่อกูทำอาหารอร่อยนะเว้ย 35 questions pa. เปล่าต้องอยากดิวะ กูจะได้เอาเงินอะไปแม่กู ส่วนกูอ่ะ Yun yung sinabi niya dun sa episode, ano yun, di ba? I think episode 4 or 5. ถ้ามึงไม่อยากดังเนี่ย มึงจะมาสมัครประธานเรียนทำไม ที่กูมาสมัครประธานนักเรียนอ่ะ ก็เพราะว่ากูอยากช่วยเหลือใครบางคนแค่นี้ To help someone. Mhm. ใครวะ Aaminin mo na ba yan, ha? มึงชอบเหรอ่ะ มึงจะรู้ไปทำไมอ่ะ เนี่ย Oo nga. คำถามต่อไปดีกว่าเหลือตั้งเยอะ ผิดด้าน คำถามต่อไป Aminin mo na kasi. แค่ Ay, ถ่าย Diyos ko po, MV แค่เนี้ย next break. จังเลยวะก็ที่สมมันบอก ถ้ามึงกลัวนะ ก็หนีกลับบ้านไปก่อนก็ได้ มึงรับดีๆแล้วกัน Alam nyo guys, ang ganda ng concept na na lumalabas dito sa utak ko right now. Lumalabas sa utak ko. Tama, galing sa utak ko to. Ang ganda ng idea ng yung ginawang concept ni Theo, no? Yung about dito sa pagpapares-pares ng mga iba't ibang mga magiging yung mga pair, no? Dito sa gagawing BL concept nitong Just Being Friendly. Ano kaya tong kantang ito, guys? So kung curious kayo, kung gusto niyo tong mapakinggan, pakinggan niyo sa YouTube, i-search niyo yung Just Being Friendly na nalimutan ko kung sino yun. Baka meron dito sa YouTube hindi ko alam. So, yun lang. Yun lang naman ang sa akin. Pero yun guys, isa pati guys, medyo nagiging ngayon, medyo papalapit na dun sa pag-amin Aamin na ba talaga tong si Tin? Or kaya lang tayo binibitin kasi ayaw pa nating marinig na umamin si Tin. So yun yung aabangan natin guys. At syempre guys, wag na tayo magpatumpik-tumpik pa dahil sisimulan na natin kaagad-agad ang second part in 3, 2, and 1. Let's play!
กูดีลกับ Ayan. ป้าไปแล้วนะว่าจะให้มึงทำซีนก๋วยเตี๋ยวที่นี่ วันนี้ก็เลยให้พวกมึงมาหัดลองทำดูอะตอนนี้ป้าเขาไปไหนวะ ไม่รู้วะสงสัยไปห้องน้ำมั้ง โอเค งั้นดีเลย ไอ้พัดจัดเล็กต้มยำให้กูสักชามเลย จะดีเหรอวะ เออนะป้าเขาใจดี ลองดู งั้นจัดไปบอชาม เนี่ยไม่มีทรงนี่หว่า มันธรรมดา ไอ้ปอ มึงปรุงดิ ได้ครับเชฟ Oh my God, ang sarap. เรียบร้อยครับผม ทำไมสีมันไม่เหมือนที่ป้าเขาทำวะ Lah, ไอ้พัดมึงลองชิมดิ เอ้าทำไมมึงไม่ชิมเองอ่ะ ก็กูเป็นผู้กำกับ แล้วถ้ากูกินแล้วเข้าโรงพยาบาลขึ้นมางานก็ล่มดิวะ oo nga naman. เออน่ะมึงนั่นแหละ Oo nga naman. Mahalaga yung tikman mo, tapos pag ikay nagpunta na banyo, alam na this. เป็นไง โคตรอร่อย จริงปะมึงก็พูดอวยเพื่อนเกินไหนกูชิมดิ ไม่เชื่อมึงชิม อืมอ อื ร่ ม อย เฮ้ยปอนี่มึงเปิดร้านแข่งกับป้าเขาได้เลยนุ้ย Kalaban. Naging kalaban. เฮ้ย อร่อยจริงด้วยว่ะ กูบอกแล้ว แบ่ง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  Oh, di ba? Yung planning nyo napunta sa sa eating, ha? ต้มยำมีต้มยำนะครับไอปอเล็กต้มยำ2ไอพัดเล็กต้มยำ2มีต้มยำนะครับโอเคขอบคุณมากครับ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เอาป้าสวัสดีครับ พอดีพวกผมลองทำดูอ่ะแล้วไอ้ปอปรุงแซ่บจัด คนก็เลยแห่ไปกินกันเพียบเลย ป้าลองชิมดูไหมฮะ Ayan, si auntie. ป้าต่อท้ายแถวได้เลย รับแต่เงินสดนะป้า Sara ulo to. Siya yung... Sorry. Siya yung may-ari ng business. Siya pa yung magbabayad kay Tio. Ang sama na kitinawa ko dito sa part 2. Tuloy tayo. แค่ถ่าย MV แค่เนี้ย ซ้อมจริงจังเลยเหรอวะ ก็ไอ้ที่อุศนมันบอก แต่ถ้ามึงกลัวนะ ก็หนีกลับบ้านไปก่อนก็ได้ ใครกลัวมึง กูกลัวมึงแพ้ จนไม่มีใจถ่าย MV มากกว่า มาดิ Mhm. Ito naman sa badminton. มึงรับดีๆแล้วกัน มีเท่าไหร่ก็ใส่ให้หมด Ay. กูแค่วอร์มอ่ะ ไม่ได้เล่น Warm up. Na-distract siya, วอ sorry. ร์มตามสบายเลย Tingnan natin. มา Oh, วอร์มเปล่ารอบนี้ ต่อไปเอาจริงละ marunong ka ba talaga? ว่ามึงตีแบดไม่เป็นอ่ะ ให้กูสอนเปล่า Go sound. Magpa-coach ka na dyan. Because always remember, every enemy turns into lovers. Sarang. Friends pala, friends. Nauna na naman yung lovers. จับลูกใช่ไหม ตอนมึงถือลูกให้ถือประมาณนี้ ไม่ต้องสูงไปแล้วก็ไม่ต้องต่ำไป แล้วมึงก็จับไม้อย่างนี้กำให้แน่นนะ ให้มันอยู่ระหว่างนิ้ว แล้วมึงเปิดหน้าไม้สำคัญ แล้วมึงค่อยออกลูก เนี่ย ลองนี้ไม่ยากมึง Pagilid naman kasi. Ano ba yan? เปิดหน้าไม้อย่าลืมเปิดหน้าไม้กูบอกให้มึงเปิดหน้าไม้ไง กูสอนไม่รู้กี่ครั้งละถือลูกทำหน้าไม้ Galit na si coach. อ่ะทำไมโอ้ Galit na si coach. ไม่รู้เรื่องมึงเป็นเนี่ยไม่รู้หาว่าไอ้สายที่เอาแต่ไอ้หญิงโอ้
มาสอน Nag-away ไม่ na มาด่า naman. มึงอย่าสอนไป Galit tuloy siya. มึงถาม Ito na. ตา Ay, akala ko magkasama sa isang bahay itong dalawang to. ที่สุดเลยเหรอ แสดงว่าเลือกได้อย่างเดียวดิ ยากว่ะ สุดอ่ะ Oh my God. Okay. Kasi naka-phone จะ eh. เป็นตอนที่พ่อกูซื้อของขวัญวันเกิดให้กูอ่ะ เป็นกีตาร์ตัวแรก แล้วมึงอ่ะ บังเอิญว่ะ ของกูก็เป็นตอนวันเกิดกูเหมือนกัน แต่ว่าตอนนั้นอ่ะ พ่อกับแม่กูไม่ได้ว่างมาฉลองด้วย กูเลยไปนั่งซึมๆอยู่ที่ร้านหนึ่งอ่ะ แล้วจู่ๆก็มีนักร้องคนหนึ่งขึ้นมาร้องเพลงให้กูอันนั้นอ่ะ ของขวัญที่ดีที่สุดของกูเลย ร้านไหนวะ กูอยากไปฟังด้วยอ่ะ ฮะ ไม่รู้ ร้านไหน มันนานแล้วมึงกูจำไม่ได้แล้ว เร็ว เปลี่ยนคำถามดีกว่ามึง ๆ มาตากู ความทรงจำที่แย่ที่สุดของคุณคืออะไร Oh my God, ang ganda ng kwarto niya ha. Ang lawak. ความทรงจำที่แย่ที่สุด Okay, worst memory. ก็คงจะเป็นที่กูเคยเล่าให้มึงฟังอะแหละ เรื่องที่กูไปสอบร้องเพลง แล้วกูก็ลืมเนื้อ มันโคตรน่าอายเลยวะแล้วของมึงอ่ะ บังเอิญดีว่ะ ของกูก็เป็นตอนที่กูสอบร้องเพลงครั้งแรกเหมือนกัน ตอนนั้นกูได้คะแนนเต็มด้วยนะเว้ย แล้วมันแย่ไงวะ ก็ ตอนที่กูดีใจอยู่ ม้ากูก็โทรมาบอกว่า ป้ากูโดนรถชน Oh. ทั้งที่กูกำลังจะโทรไปอวดเขาแท้ๆเลยว่ากูได้คะแนนเต็ม มันเป็นวันที่กูควรดีใจที่สุดปะวะ แต่นั่นเป็นวันที่กูอยากลืมที่สุดเลย แล้วตอนที่พ่อมึงไม่อยู่อ่ะ มึงเป็นไงบ้างวะ คิดถึง เหงา บางทีอ่ะ กูเห็นแม่กูนั่งร้องไห้คนเดียว กูก็ถามว่ากูโอเค กูไม่เป็นไร แม่กูจะได้
ไม่ต้องเป็นห่วงกูอะการที่คนรักเราจากไป Ano, naiiyak din siya, oh. เขาไม่ได้ไปแต่ตัว แต่เขาเอาใจเราไปด้วย ในใจเหมือนแม่งมีช่องว่างอยู่ ต่อให้เอาอะไรมาเติม มันก็ไม่เคยเต็ม Mm. คำถามต่อไป บอกสิ่งที่ อ๋อ ชอบในตัวอีกฝ่าย กูเริ่มก่อนก็ได้ อ่ะ กูว่ากูชอบ กูชอบมึง Oop. Revelation scene na ba to? Anak ng Tok Neneng naman, oh. Woo! Grabe tong part 2, no? It brought us some feels, like for example yung kanina, no, yung nasobrahan tayo ng tawa na dahil nga dun sa isang scene na parang yung ikaw yung may-ari, alam niyo yung feeling na yon, yung ikaw yung may-ari, pero ba't parang ikaw pa yung may karapatang magbayad ng bill, nang nakakasya yan, no? Yung scene na yan, sabi, ayan, no, pinatitikman pa siya, tapos sa sarili pa niyang shop, tapos pinapipilo pa siya, tapos ayan na nangyari. Parang sinabi, ano pa ko walang muntik nang magmura yung si auntie, yung may-ari ng shop na, ay, lintik naman ito, oh. Diba? Pero on the other hand, guys, nakita rin natin yung feels na alam mo yun, yung pagka-miss niya, yung dahilan kung bakit nag-holding up, no? Yung dahilan kung bakit pinipigilan niya yung sarili niya on one certain extent about that kind of particular story. It's because of yung pagkawalangan ng tatay ni Gun. Dito rin natin nakita, guys, yung ganong klase ng totoong kwento, no? I mean, I know that this was just the character, no? Pero some people are holding up because they missed one person on their lives that became part of their lives, which is hindi talaga may iwasan na ma-miss ng bawat isa yung kanilang mga mahal sa buhay, 'di ba? Lalong-lalo na kung yun ay nakuha na ni Lord, 'di ba, unexpectedly. So, and by the way, Highway, napa-ehem na naman ako. Ito na tayo, guys. Tuloy-tuloy na tayo sa ating pagre-react sa ating part 3. Dito lang yan sa NS Reaction in 3, 2, and 1. Let's play. Up ulit. Budol. Nakakailang shuttlecock ka na. Hindi mo pa rin nag-gets. Oh my gosh, 11:10? Puyat yarn. Sabi nga pati, di ba, try until you succeed. So, makukuha mo rin yan. Parang ako lang din yan, hindi ako maalam yun eh. Charing. มึงมาทำเหี้ยอะไรจะมาบูลลี่กูอีกเหรอกูมาเป่าตังค์ Oo nga naman. Yung wallet lang naman ang purpose niya eh. แล้วก็เห็นคนบ้าตีแบตอยู่คนเดียวแบตอะมันต้องตีเป็นคู่เว้ยเอ้างงอะไรอะเสือไปข้ามเน็ตนะมาเสิร์ฟให้เหมือนที่กูสอนนะ Oh my God, sana ito na yun. Wow!
Wow, ang galing จับ nun ได้แล้ว ah. หน่อยเว้ย เฮ้ย Oy, that's nice. Oh, 'di ba gumagaling eh. เฮ้ย เก่งขึ้นนี่หว่า At saka alas 11:11 ng gabi. Ba? Sino kaya hindi mapapagod diyan? Sino kaya hindi magiging worth it yung ganun, 'di ba? Oh, ito na. เดี๋ยววันนี้ถ่ายซีนคู่รักก๋วยเตี๋ยวนะ แล้วเดี๋ยวค่อยไปเก็บซีนคู่รักนักแบดโอเคปะ โอเค นี่เมื่อไหร่พัดจะมาวะ เอ้ยปอ ได้ข่าวว่าพวกมึงไปลวกก๋วยเตี๋ยวกันด้วยนี่สนุกปะ กูอะไม่เท่าไหร่ แต่พัดอะดิ แม่งลวกจนตะคริวขึ้นมือไปหมดแล้ว เหรอ Ikaw ba naman yung pagod na kakagawa niyan? Sige. ผู้กูอะไอ้ทิวสนมันเอาคำถามให้ถามอะถามไป บางที กูก็ไม่กล้าฟังว่ะ กูกลัวได้ยินคำตอบอะกูกลัว กูคิดไปเองว่ะ นี่มึงยังพูดถึง MV ปะเนี่ย ฮะ Oo nga naman. MV 'Di ba? MV Music video tong ginagawa niyo, ha? MV ไม่ไง MV เฮ้ย ไอ้พัด แข็งเป็นอะไรเนี่ย ก็เพราะมึงอ่ะ ให้กูฝึกลูกก๋วยเตี๋ยวอยู่นั่นแหละจนข้อมือกูอักเสบเลยเนี่ย Oh จะ no. รู้ไหมเล่าไอโย ฮะ มึงเล่นแทนพัดหน่อยดิ กูเล่นบ่อยหรอก เฮ้ย เอางี้ เดี๋ยว Si Boy ไปถ่าย himatay ซีนคู่รักนักแบด talaga. ก่อนเก็บปะแล้วเดี๋ยวค่อยมาเก็บ เชื่อกู กูเป็นผู้กำกับ 5 4 3 2 แอคชั่น ดี เอ๊ะ คัด ผ่านเลย ฮะ กูซ้อมตีทั้งคืน มึงเอาแค่นี้เนี่ยนะ เอาก็นี่ไม่ใช่ซีนไฮไลท์ MV ไง ซีนต่อไป มีก่อ เออ นี่มึงไม่ได้ดูต้นฉบับที่กูส่งให้ใช่ปะซีนจูบอะ Ha? เดี๋ยวซีนนี้นะ คนที่แอบชอบอะก็หยิบเหรียญมาแล้วก็ยื่นหน้าไปใกล้ แล้วมึงคิดยังว่าจะให้ใครเป็นคนชอบ ๆก็แล้วแต่ตกลงกันเองเลยแล้วกัน Ay. มึงชอบกู มึงอะไรชอบกู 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 กูพูดก่อนปะ ไม่ทำอ่ะ มึงอะไรชอบกู แต่ที่ถูกใช่ปะ What? Bato-bato pick lang pala to eh. ตกลงกันได้แล้วใช่ปะโอเคให้พัดมึงเอาเหรียญคล้องคอมาเลย Ay. Perfect โอเคนะ ไฟพร้อมนะ 5 4 3 2 แอคชั่น โอเค ไอวินชี้หัวตัวเองให้ซาวดม Ay. ไอซาวหยิบเหรียญขึ้นมาจูบ Mm. ไอวินจับเหรียญที่หน้าไปใกล้ Huwag mo sabihin, Win, na mahihimatay ka, tatadyakan kita. Charay. Na tatay pala to, no? ขออีกรอบ ขอใหม่ได้ปะ โอเค ไม่เป็นไรมึง งั้นกูขอต่อเนื่องเลยนะ Madadaan yan sa editing. Go ahead, 5 mga friend. 4 3 2 แอคชั่น ไม่ได้ว่ะ เสียเวลาว่ะ Nambibigla tong si si Sound. Now, that's what you call the nakuhanan kaya. คัดดีมาก ผ่านเลย Oh.
เฮียสมแล้วที่มึงเป็นดาราว่ะ Good take, good take. ไอ้ถ่ายทีเราไปเลยไปแล้ว Pagka mga ganyan kasi hindi ka talaga magiging maarte. First of all, that's a parody. Number 2, dapat wala kang inarte sa katawan. Diba? Pag kukuhanan ng ganyan. Ay. Oh my gosh! เหลือ3 คำถามสุดท้ายแล้ว Nakaramdam siya ng kaunting kilig dun sa part na yun. Tuloy tayo. Kaunti lang ba yung kilig na yun? บอกสิ่งที่ชอบในตัวอีกฝ่าย Ito na. กูเริ่มก่อนก็ได้กูว่ากูชอบมึง กูชอบฟังมึงร้องเพลง มันกูเกลียดว่ะ เกลียด ความเป๊ะทุกอย่างของมึง เขาให้พูดเรื่องความชอบไม่ใช่ความเกลียด ก็ยังพู Oo ดไม่ nga จบ naman. เพราะความเป๊ะของมึงทุกอย่างแหละมั้ง เวลามึงฟังกูร้องเพลงอ่ะ มึงตั้งใจฟังดีอ่ะทำให้กูมีกำลังใจในการร้องเพลง แล้วกูไม่เคยรู้เลยเนี่ยมีกำลังใจในการฟังขึ้นเยอะเลย คำถามต่อไปเดี๋ยวดิ ตากูถามบ้าง ถ้าวันหนึ่งเราสองคนกลายเป็นเพื่อนสนิทกัน มึงอยากเตือนอะไรให้กูรู้ไว้ก่อน Ay, getting to know stage na to. ไม่ชอบ อันนั้นไม่ต้องเตือนกูก็รู้ครับ ไปติวด้วยกันนี่มึงโอ้โหนอนกลนทั้งคืนเลยกูนอนไม่หลับ Oh! อะไรแล้วของมึงอ่ะ Naghilik pala to. เอาจริงเห็นอย่างเงี้ยกูเป็นคนขี้กลัวนะ Oh, episode 5. Episode 5, episode 4, parang ganon. กลัวอะไรวะ กูไม่เห็นมึงกลัวกูเลย episode 5, yung natakot siya sa multo. Ano daw? มึงเคยมีป่ะ บางเรื่องที่อยากถาม แต่ไม่กล้าถามกลัวได้ยินคำตอบ หมายความว่าอะไรวะ มึงมีอะไรจะถามกูอ่ะ Ano yun? พี่กัน ฮะ มีอะไรจะถามกู Ay! ก็นี่ไงมีเดี๋ยวคำถามสุดท้ายนี่ไงจ้องตาอีกฝ่าย1 นาที แล้วจะถามอะไรก็ได้ โดยอีกฝ่ายต้องตอบความจริงเท่านั้น ได้มาดิ 1 minute ha? May timer kayo dyan. Charing. Di ba dapat magtatanong or what? มึงอยากถามกูใช่ไหมว่ากูชอบใคร Oh my God. Sana ito na yun. Ito na yun. Ito na yun. เพราะมึงรู้อยู่แล้วนะ กูก็เดาว่ากูรู้ แล้วมึงคิดว่า คนที่กูชอบเนี่ย จะตอบกูว่าอะไร ถามกูทำไม กูถามมึง ก็
ก็จะตอบว่าโทษทีว่ะกฎชมรมเขาห้ามมีแฟน Oh no. Oh no. กูว่าคิดงั้นอ่ะ กูเลยไม่กล้าบอกความรู้สึกของกูให้เขาฟัง เฮ้ยเดี๋ยว แต่ไม่ได้แปลว่าเขาจะรู้สึกแย่นะเว้ย ไม่เป็นไรหรอกมึง กูเข้าใจเว้ย เอาเป็นว่า มึงก็ลืมเรื่องวันนี้ที่เราคุยกันไปแล้วกัน พรุ่งนี้ทำงานก็เหมือนว่าเราเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม แค่นี้ Oh no. แล้วเพื่อน Oh, ikaw na ang nag-decide ng friendzone. Ikaw kasi. Hala. Wala siyang maintindihan, no? เย็นๆกูฟังไม่รู้เรื่อง เพื่อนพ่อมึงดิ กูไม่อยากเป็นเพื่อนมึงอ่ะ กูอยากเป็นแฟนมึง โอ๊ยกฎชมรมแม่งมันยาวอ่อน แต่มึงก็รู้อยู่แล้วใช่ป่ะว่าการต้องตอบแบบเนี้ยมันเป็นหัวหน้าวงนะเว้ย มันต้องรักษากฎปะวะ Totoo naman yun. หัวใครไม่รู้อกหักมันเจ็บขนาดเนี้ย ใจเย็นนะมึง มึงคิดดูนะ ถ้าไอ้กันไม่ชอบมึงอ่ะ มันก็ปฏิเสธไปแล้วถูกป่ะแต่นี่มันอ้างว่า เดี๋ยวมันผิดกฎอ่ะ มันแสดงว่ามันอาจจะรอให้ชนะคอนเวฟมันก็ได้ไง ว่ะ จริงด้วย นี่มึงไม่ Oo nga naman. Diba? ถ้ามีรักก็ย่อมมีหวังเพื่อน เอางี้ ช่วงเนี้ย มึงก็ทำตัวเป็นเพื่อนมันไปก่อน ทำให้มันรู้ว่ามึงรอมันได้ กูจะพยายาม Yun. อย่าแพ้มดิ สภาพ กูไม่อยากนึกถึงภาพถ่ายวีพรุ่งนี้เลย Sige. Ilaglag mo yung sarili mo sa kama, sige. เดี๋ยวชาติต่อไปนะ เป็นกินบะหมี่ถ้วยกัน พวกมึงก็แกล้งกันไปแกล้งกันมาอะไรเงี้ยขำๆ กูเพิ่มบทได้ปะให้ตีนกินเลิฟปากแล้วกูก็เช็ดอ่ะ จะได้ฟิน Paano kaya yung proper execution sa part number 4 na ating aantabayanan nga dito lang yan sa My School President? Grabe, no? Sa una, masakit. Totoo yan. Sa una, masakit ang friend zone. Bakit? Kasi may club rule nga naman. Nag-gets ko na yung point niyan eh. Sa club rule nila kasi, hindi ka pwedeng, parang ang term ata dito, hindi ka basta-basta makikipag-date hanggat hindi nakakapanalo ang isang banda o yung Chinjila sa saan ito? Dito sa Hot Wave, 'di ba? Hangga't hindi nakakapanalo ang Chinjila, hindi sila pwede makapag-date kung kani-kanino. So that's their prime target. Number 2, chemistry check lang naman 'to eh. At the moment, hanggang kaibigan lang talaga 'yan. Kung ang pahiwatig nyo sa isa't isa ay parang kayo na talaga at pwede kayong magkatinginan, that's the main alam mo yun yung main reason yan eh. Pero dahil nga you're about to shoot the music video, dapat makikita dito talaga how the chemistry will go, 'di ba? All about the chemistry checking lang naman yan eh. And yet it makes sense naman afterwards. Yun nga lang, again, babalik tayo dun sa main goal na to, na maipanalo lang nila
doon tayo babalik sa goal na dapat maipanalo nila yung ano tawag dito? Yung sa Hot Wave. Kasi baka meron diyang best in music video, di ba? So, tingnan natin. Pero, dahil nga magkakaroon ng recreational thing, tingnan natin guys dito sa huling bahagi nga natin ng My School President ng sisimula na nga natin in 3, 2, and 1. Let's play. Ma pวกมึง โอ้ Ito na. เบอร์เลยว่ะโคตรใหญ่อ่ะ ตามสบายนะพวกมึง ห้องพี่กูเองอ่ะ เอ้ย ห้องไอติมมันอ่ะ พอดีกูมานอนบ่อยก็เลยลืมตัว Madudulas ka pa, Tiw, เตรียมข ha? องไว้เลยนะกูว่าถ่ายเลยดีกว่า โอเคแต่ว่าไปเต็นห้องมึงโคตรใหญ่ ห้องใหญ่จังวะ ไม่ชวนพวกกูนอน เฮ้ยวันนี้เพื่อน วันนี้เต็มที่นะ Fist bump daw. โอเคเพื่อน Alam mo, nararamdaman ko masakit pa rin para kay Tin ito. Yung ma-friend zone. Ay. เดี๋ยวฉากต่อไปนะ เป็นกินบะหมี่ถ้วยกัน พวกมึงก็แกล้งกันไปแกล้งกันมาอะไรเงี้ยขำ กูเพิ่มบทได้ปะให้ตีนกินเลิฟปากแล้วกูก็เช็ดอ่ะ จะได้ฟิน ๆจะดีเหรอ Go! วะกูว่าบทเดิมก็ฟินแล้วนะเว้ย ๆเฮ้ยเชื่อกูโคตรฟินบอกเลย ได้ ถ้าเพื่อนกันว่างั้นอ่ะ ผมก็โอเค เก่งมากครับ เพื่อนติน Talagang pinagdidiinan nila yung เ friend. ขามาเพื่อนแปลกๆด้วยว่ะ Di ba? มีคาแรคเตอร์ป่ะตามเอ็มวีอ่ะเพื่อนเล่นไม่เล่นเพื่อนนะ โอเคถ้างั้น It พร้อม makes นะ sense. เอ้ยวินมึงเอาบะหมี่ให้มันเลย น้องร้อน โอเค มาห้าสี่สามสองแอคชั่น หิวไหมครับ อ่ะอ้าปากอ่าเฮ้ยกินเลอะเทอะหมด Kinilig ako doon. ขาดเลย เดี๋ยวตีนออกไปเลยนะ ไอการมึงแกล้งเอาบะหมี่ครอบหัวไอตีน O, di ba ang bilis lang nung kanila, walang paligoy-ligoy yun, ha? หน้าไปมึงว่าจะข้ามเส้นความเป็นเพื่อนได้ไหมโอเคนะห้าสี่สามสองแอคชั่น นี่ เฮ้ย อะไร นี่ Oh, wow! What a move! Ito namang mga to, kinikilig lang. อันเนี้ยนอกบทปะวะ Oo nga naman. นอกบท แต่กูชอบนะ ฟินปะ Yeah. ทางจูบเลยปะ ได้สามสองหนึ่งแอคชั่น Oh my God! Wait. Oh my God. Alam mo, กูไม่ไหวแล้วว่ะมึงเล่นที่อะไรของมึงเนี่ย เพื่อนกันเขาไม่เล่นกันแบบนี้เว้ย actually, oo, just... Ha? Wait lang. Okay, nagets ko yung feelings niya. Masakit nga kasi talaga yung ma-friend zone and that's why it became
it became a first heartache for Tin. That's why we need to validate it, okay? Tuloy tayo. Valid yan. Normal yan. Tin ฟังกูก่อนดิ คุยกับกูก่อนดิ กูผิดเองอ่ะ กูพยายามจะเป็นเพื่อนกับมึงแล้วจริงๆอ่ะ แต่กูทำไม่ได้อ่ะก็กูชอบมึงไปแล้วอ่ะ ให้กูเป็นเพื่อนกับมึงได้ไงวะ Wait lang, ano กู daw? ทำไม่ได้อ่ะก็กูชอบมึงไปแล้วอ่ะ ให้กูเป็นเพื่อนกับมึงได้ไงวะ Shootain namin talaga niya, no? มึงคิดว่ากูทำได้เหรอ Grabing barrier naman yung friend zone na yan. Oo. And you think, ครับมาแล้วครับ 1 week later, okay? เยอะๆมากินอะไรมานี่วันนี้ไอ้สาว Ano nangyari after 1 week? ครับ นี่กูต้องป้อนทุกคนเลย เบ่งเนี่ยตื่นเต้นว่ะ เมื่อไหร่ทิวมันจะมาวะ กูอยากดู MV มากกว่าเนี่ย ว่ะมึงว่าเป็นไง MV เสร็จแล้วเว้ย นี่ สดๆร้อนๆเลย ดูหน่อยสิ กูอนุญาตให้กินไปดูใบได้แล้วกัน เรื่องนี้แจ๋วเลย ไป นิดเดียว Kinikilig naman tong dalawang to. ถ้ามึงไม่ถ่ายกูจะต้องตายแน่ๆกัดลิ้นตัวเอง เป็นไงครับ จริงๆป่ะโคตรดีอ่ะกูแค่ดูนะ กูจะร้องไห้นะ กูขอแชร์ให้พี่ทีมที่เบิร์ดดูได้ป่ะ เอาดิ จะว่าไป Eh? กูก็ขึ้นกล้องเหมือนนั้นเนี่ย หรือว่ามาด้านนี้เลยดีวะ Oh. ว่าคนระดับกูอ่ะ ไม่น่ามาเล่นคู่กับมึงเลย แม่งเสียเครดิตชิบหาย อ้าว คนอย่างมึงอ่ะมันคนระดับไหนวะ Mag-aaway na naman tong dalawang to. เราไม่ทะเลาะกันแบบเนี้ยเคมีเคใจมันออกรู้ป่ะ นี่ขนาดกูไม่ใช่สาววายเนี่ย กูยังเขินจิกไก่เลยว่ะ อันนี้กูเห็นด้วย แต่ตอนแรกนะ กูคิดว่าแม่งจะล่มซะแล้ว เห็นคู่รักอะแม่งเตะกลางกอง เพราะทีว่ะ กูอินกับบทมันหน่อย ก็กูชอบมึงไปแล้วอ่ะ ให้กูเป็นเพื่อนกับมึงได้ไงวะ Ito na may sagot, may sagot, may sagot. มึงคิดว่ากูทำได้เหรอ มึงคิดว่ากูไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอ Oh my God. Ito na yung karugtong, ito na yung karugtong. แม่งยากชิบหายเลยว่ะ วันเนี้ยกูต้องทำตัวเป็นเพื่อนกับมึง ถ้ามันยากมากอ่ะ ก็ไม่ต้องเป็นแค่เพื่อนดิ More than friends. Huwag niyo akong bitinin dito sa part na to. Hindi ko kita yung yung timetable. Oh my God, lumampas siya sa friend zone line. Oh my gosh.
หายกันแล้วนะ มึงก็รู้ว่ากฎชมรมกูอ่ะห้ามมีแฟน อ๋อ กฎชมรมมึงห้ามมีแฟน แต่ก็ไม่ได้ห้ามให้กูจีบมึงนี่ ตรงเนี้ยกูจองไว้แล้วนะ Ay gosh, kinilig ako doon. วันนี้มึงก็จิ้น MV ไปก่อนแล้วกันนะ แต่กูเชื่อว่าวันหนึ่งมึงได้จิ้นในชีวิตจริงแน่นอนเว้ย Nakakain na agad ng burrito, ha? Sige, magtitigan lang kayong dalawa. Okay, hindi pa tayo mabibitin. May 5 minutes pa! Inggitin nyo lang ako, sige. Ganyan naman kayo eh. Sareng. Oh my gosh. Ito na. Abangan natin. Itong dapat abangan. ทำไมต้องเล่นโรมิโอกับจูเลียตด้วยวะ ถ้าเจ้ากลัวใครจะมารู้เรื่องของเรา เจ้าก็ไปเดทกับข้าในเมืองสิ กูว่านะ ความรักมันก็ไม่ได้แย่เสมอไปว่ะ มันอาจจะทำให้กูร้องเพลงหลักอินขึ้น มึงคิดยังไงกับกฎของชมรมที่ว่าห้ามมีแฟนวะ กูจะให้ทุกคนโหวตใหม่ ใครยอมให้มีแฟนได้ยกมือ กูไม่ยอมหรอก กฎก็ต้องเป็นกฎ กูทำเพื่อชมรมนะเว้ย Ito, pakinggan natin to sa ano, yung kanilang audition. You'd keep that me, you'd keep like รู้สึกดีทั้งที่เป็นแค่เพื่อนกันหยุดไว้แค่นี้หยุดไว้เลยได้โปรดเธออย่าเล่นกันไปกว่านั้นเล่นทักมาหาฉันเสมอทุกคืนวันมากเกินกับเพื่อนควรจะเป็นเล่นเป็นห่วงฉันแม้ในเรื่องที่ไม่สำคัญเธอชอบมาทำให้ฉันเองยังไงที่เล่นแบบนี้นั้นมันแปลว่าไงฉันยังสับสนและสงสัยเป็นเพื่อนกันต้องเล่นแบบไหนได้แต่พยายามจะไม่คิดอะไรที่ไม่ควรคิดเวลาที่เราเคยชิด Ay, ang ganda nun. รู้ด้วยที่ในใจมีแต่คำถามมากมายการจะสั่นไว้บอกฉันทีจะได้ไหมจะใจให้ฉันเป็นเพื่อนเล่นอย่าเล่นกันว่านั้นได้ไหมถ้าฉันเล่นกันเส้นไปเธอรับได้ไหมช่วยบอกฉันสักทีว่าที่ฉันยืนจะยืนที่เดียวกันไหมหยุดเล่นกันเพื่อนเล่นคือตอนนี้เราเป็นแค่เพื่อนกันและฉันก็คิดอยากมีสิทธิ์มากกว่านั้นโอ้ได้เลยงั้นเธอเพื่อนสนิทของฉันเพื่อนอะไรบอกกันดีก่อนนอนเพื่อนแบบไหนดมหัวแล้วบอกหอมเริ่มไม่แน่ใจเอาหน้ามาใกล้ตลอดเวลาฉันต้องการใครก็เป็นเธอที่มากอดใจเธอคิดเหมือนกันหรือเปล่าจะแบบนี้ไปฉันนะ Ang ganda ng music video na to, in fairness. ถ้าเธอให้ฉันเป็นเพื่อนเล่นอย่าเล่นกันกว่านั้นได้ไหมถ้าฉันเล่นกันเส้นไปเธอรับได้ไหมช่วยบอกฉันสักทีว่าที่ฉันยืนเธอยืนที่เดียวกันไหม Maganda rin yung lumalabas naman na may nakalagay na friend zone kasi it's all about being being friendly nga, 'di ba? Ay, ayun pala yun. Ang ganda. Ah! Si Tio! Oh my! Si Tio pala yung pumalit!
ชิดมากไปรู้ตัวอีกทีในใจมีแต่คำถามมากไปเกินจะทนไว้บอกฉันทีจะได้ไหมถ้าเธอให้ฉันเป็นเพื่อนเล่นอย่าเล่นกันกว่านั้นได้ไหมถ้าฉันเล่นเกินเส้นไปเธอรับได้ไหมช่วยบอกฉันสักทีว่าที่ฉันยืนเธอยืนที่เดียวกันไหมถ้าเธอไม่เคยได้จะรู้สึกเหมือนที่ใจฉันรู้สึกแค่เพื่อนเล่นฉันก็เป็นให้เธอไม่ไหวจะ เอ้ยเอ้ย ทำใจรอให้เธอบอกว่าเป็นเพื่อนกันเท่านั้นอยู่เพื่อนกันเพื่อนเล่น จะให้กูข้ามไปหามึงหรือมึงจะข้ามมาหากู Oh my God, may elevator scene. Oh my God! Hoy, ang galing ha. Dito natin tapusin ito. Grabe, ang ganda. Yan ang pinakahuling hudyat nga natin sa video na ito. Grabe tong feels ng episode na ito. Alam niyo guys, naramdaman natin dito sa audition video ng Changela through the Hot Wave Competition Awards or Music Awards. Ang ganda ng pinakita nila. Especially guys yung sa part ng may elevator scene. Well, sino ba naman hindi magagandahan sa elevator scene, di ba? So lahat ng yan, grabe itong pinakita sa atin ng yung pinakita sa atin ng Changela, especially nga dito sa medyo kulitang scene na ito. Ayan o, di ba? O sige, magkulitan lang kayo mga anak ha. Sige, magkakabati din naman kayo. Pero ang galing. Alam niyo yun guys, commentary time. Sabi nga if I cross that line, would you be mine? Diba? If you cross the line, would you be mine? That would be a better question. Kasi guys, nakita na natin yung 3 couples. Nakita na natin yung 3 couples in just one video. Si Tin at saka si Gun. Si Tio at saka si Por. At saka si Sound at saka si Win. Itong sa medal scene na ito, ayan, yung nakikita nyo ngayon sa inyong mga screen, yan yung pinakita nga nila, and grabe magpakilig tong grabe tong magpakilig tong episode na ito. Parang walang bukas yung kilig kulang pa ba? Charay. So yun na nga guys, pero let's always remember, yung sinabi ni Tio, kung na friend zone ka man ngayon, maybe kung na ship ka man ngayon dito sa music video na ito, this is how I interpreted that dialogue, Kung na ship man kayo dito sa music video na ito, maaari kayong maging ship din, 'di ba? O magiging maaari din kayong maging kayo, 'di ba? After that shooting or after that Hot Wave, 'di ba? Kasi yun naman talaga yun kasi yung pinaka rule nila Would it be possible na ma-break kaya yun yung aabangan natin sa episode 6. And guys, abangan niyo yan dahil mas nakakakilig pang mga dapat nating abangan. Dito lang yan sa My School President, guys. Maraming salamat po guys sa inyo po pagsama sa akin dito sa reaction video na ito. And always remember that even if you became, or rather if you experienced that friend zone at first, it might be hurtful. But after that time, or as time goes by, you may not feel it anymore. You cannot feel it anymore. Diba? After that first friend zone with other people. Kasi guys, kada ma-friend zone tayo, yan yung nararamdaman natin, at bawat scenario na yan, bawat friend zone scenario na yun na nararamdaman natin, alalahanin din natin na may mga tao pang handang magbukas ng kanyang puso para sa ibang tao. Yan guys. This is me, Nathaniel Subida. This is my commentary. This is my own opinion and this is my own reaction. This is me, Nathaniel Subida. Keep safe. Have a great day. Let's see each other around. Kayo po ay patuloy na nakatutok. Ito pong Nathaniel Subida YouTube channel. Maraming salamat at paalam. Bye!